ว่าอันนี้เป็นราดหน้าทะเลนะครับน่ากินมาก เราจะมาลองชิมมันนะครับอันนี้ก็มีเครื่องปรุงให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราจะกินแบบไม่ปรุงนะครับเส้นละหน่อยอร่อยมากน้ำปลานี่นิ่มมากครับอร่อยรสชาติแบบว่าเขาปรุงแบบมาตรฐานนะคือแบบว่าจะปรุงก็ดีนะครับแต่เราคนที่อยากปรุงเนี่ยแต่ว่ามันรสชาติมันก็กลมกล่อมอยู่แล้วจะปรุงหรือไม่ปรุงก็ได้ครับอร่อยแล้วเราขอมาลองของเป็นนมจังเขียวหวานกันบ้างนะครับล้นมากน่ากินมากเลยนะครับของอันนี้แกงน้อยกว่านั้นได้นะโอเคจะมาชิมกันนะครับว่าแกงเขียวหวานเนี่ยเด็ดจริงไหมเอามะเขือมาด้วยโอเคหอมมากหอมเครื่องเทศมากตอนนี้คือแบบกำลังหิวมากนะครับว่าแบบอาจจะแบบอร่อยแบบพูดเบอร์นิดนึงแต่ก็สุดยอดจริงๆที่นี่เยี่ยมอร่อยมาก